ผมอยากจะฝากอย่างนี้ครับผมเห็นคนรุ่นผมหลายคนและคนรุ่นแก่กว่าผมหลายคนเดินหันหลังให้โลกาภิวัตน์เพราะแข่งขันกับมันไม่ได้เพราะพ่ายแพ้กับมันเพราะหวาดกลัวกับมันคนเหล่านี้หันหลังยังไงคนหลังนี้หันหลังบ้างด้วยหันกลับไปพึ่งรัฐให้ปกป้องตัวเองนะครับบ้างหันหลังด้วยความหวาดกลัวนี่มันส่งผลไปสู่เรื่องวัฒนธรรมนะครับหันไปสู่การเจ้าแต่งตัวไทยนะครับด้วยการหวาดกลัวโลกาภิวัตน์จึงหันหน้ากลับไปหาความเป็นไทยนะครับหรือไทยนิยมนะครับผมบอกว่าไม่จำเป็นนะครับคุณไม่จำเป็นต้องหันหลังให้โลกาภิวัตน์ขนาดนั้นไม่จำเป็นต้องหวาดกลัวมันเป็นไทยก็เป็นไทยที่สากลได้ถ้าบริษัทผมซึ่งบริหารงานด้วยคนไทยผลักดันการทำงานด้วยคนไทยกลายเป็นบริษัทชั้นนำระดับโลกได้ผมมองไม่เห็นเลยว่าทำไมเราต้องหวาดกลัวสิ่งที่เราจะต้องเดินไปข้างหน้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกคุณที่ต้องเดินกันไปข้างหน้าคืออย่าหวาดกลัวกับมันอย่ายอมแพ้กับอนาคตแล้วหันกลับไปมองอดีตนะครับการหันกลับไปมองอดีตการหันกลับไปพึ่งวัฒนธรรมไทยที่สวยงามไม่ช่วยให้เราเจริญก้าวหน้าได้นะถ้าจะฝากอะไรไว้อย่างหนึ่งได้ก็คืออย่ายอมแพ้กับมันกล้าเผชิญหน้ากับมันนะครับเปิดใจยอมรับความหลากหลายเปิดใจยอมรับความแตกต่างในสังคมนะครับเดินหน้าไปอย่างเดินหน้าด้วยการใช้วิทยาศาสตร์เดินหน้าด้วยการใช้เทคโนโลยีอย่างคล่องแคล่วนะครับแล้วเอาชนะมันให้ได้ผมคิดว่าเป็นไปได้นะครับแต่ต้องเริ่มต้นที่ต้องเอาชนะความหวาดกลัวต้องเอาชนะไอ้แนวคิดอนุรักษ์นิยมแนวคิดจารีตประเพณีนิยมที่กดหัวประชาชนรุ่นใหม่ๆให้ได้ต้องทำลายกำแพงทางความคิดเหล่านี้ให้ได้แล้วคิดว่ามนุษย์เราทุกคนมีค่ามนุษย์เราทุกคนมีศักดิ์และศรีมนุษย์เราทุกคนมีความสามารถที่จะผลักดันและที่จะใฝ่หาอนาคตของตัวเองได้นะครับถ้าผมอยากจะฝากอะไรไว้ผมฝากทุกคนนะครับจงเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองว่าทุกคนมีส่วนหนึ่งเป็นส่วนที่สำคัญนะครับในการร่วมกันกำหนดอนาคตของสังคมได้แล้วคุณมีทั้งพลังมีทั้งศักดิ์และศรีมีทั้งเสรีภาพในการกำหนดชีวิตของตัวเองนะครับถ้าผมจะฝากอะไรไว้ได้ผมฝากเรื่องนี้ไว้ครับอาจารย์